งบไม่นานเกิดเหตุเรือติดธงสิงคโปร์ถูกโจมตีใกล้ช่องแคบฮอร์มุสสื่อต่างประเทศรายงานว่าเรือสินค้าติดธงสิงคโปร์ลำหนึ่งถูกวัตถุปริศนาหรือโปรเจกไทล์โจมตีใกล้น่านน้ำโอมานระหว่างเส้นทางผ่านช่องแคบฮอร์มุสเบื้องต้นยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตแต่เหตุการณ์นี้ทำให้ความกังวลด้านความปลอดภัยทางทะเลกลับมาสูงขึ้นอีกครั้งเจ้าหน้าที่สหรัฐอเมริกาบางรายระบุว่าอิหร่านอาจเป็นฝ่ายยิงโจมตีเรือลำดังกล่าวแต่ยังต้องรอการยืนยันอย่างเป็นทางการขณะที่อิหร่านเตือนว่าเรือที่เดินทางผ่านเส้นทางที่ไม่ได้รับอนุญาตจะไม่ได้รับการรับประกันความปลอดภัยหลังเกิดเหตุองค์การทางทะเลระหว่างประเทศของสหประชาชาติได้ระงับปฏิบัติการคุ้มกันเรือผ่านฮอร์มุสชั่วคราว